โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์และหมุนรอบตัวเองในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาเมื่อมองจากขั้วโลกเหนือเมื่อโลกหมุนรอบตัวเองขณะโคจรรอบดวงอาทิตย์ทำให้ซีกโลกด้านที่หันมาทางดวงอาทิตย์ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์จึงเป็นเวลากลางวันส่วนซีกโลกอีกด้านที่ไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์เป็นเวลากลางคืนการที่โลกหมุนรอบตัวเองเช่นนี้ทำให้การเกิดกลางวันกลางคืนหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเป็นวัฏจักร